ก็แปลว่าอาจารย์จะให้สัมภาษณ์มันที่หนึ่งพร้อมคนอื่นไหมถ้าอย่างนั้นสอบวันที่2 มิถุนาสัมภาษณ์วันที่8อันดีกว่านะจะได้เปิดรับสมัครอีกสัก10 วันก็ยังดีเดี๋ยวขอทุนโอเคค่ะเดี๋ยวเผื่อตกหล่น